บอกพันว่าบุญพลามีวันเบิดอายุฉลากข้างใจมองนิติให้ผู้คือยามสามัญประจำบ้านสัญญาณเตือนบ่มีบ่ได้เตรียมใจว่าสิรุนแรงปานนั้นบุญพลาเบิดอายุบ่พร้อมกันคนยังหักกันเลยเจ็บ